เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ใช้ได้ครับคุณแม่เคยมาไหมครับอะไรนะคะกลัวอาหารจะราคาแพงไหมเรือประมงออกไม่ได้ตอนนี้อ๋อไม่กลัวหรอกแค่เป็นอาหารที่สดแล้วก็ได้คุณภาพก็ถือว่าโอเคร้านนี้เป็นไงบ้างครับก็เพิ่งจะเคยทานครั้งแรกนะคะถือว่าใช้ได้ค่ะสดเลยนะร้านโน้นดูเนี่ยสดเลยสดเลยสดเลยนะโอเคนี่ปลาเก๋าปลาเก๋าเนาะไม่มีกระทบแน่นอนราคาอาหารปกติค่ะเทียบที่เหลือพวกเลยไหมที่ไหนล่ะอธิบายหน่อยมาจะอธิบายหอยอะไรเขาเนี่ยหอยจ้อค่ะเหรอรสชาติเป็นไงฮะเนี่ยก็เกาหลีชอบทานนะคะนึ่งกระเทียมนึ่งซีอิ๊วนึ่งเต้าซี่นึ่งน้ำมันหอยเขาเราจะมีอยู่ปกติไหมค่ะปกติค่ะอ๋อมีอยู่เหมือนเดิมค่ะมีอยู่ทุกวันค่ะไม่ได้หายไปไหน